สวัสดีค่ะวันนี้จะมาพูดเรื่องการสัมผัสกับธรรมชาตินะคะธรรมชาติมันจะมีพลังในตัวเองค่ะเนี่ยค่ะมันจะสามารถทำให้เราสบายใจได้แบบบริสุทธิ์ค่ะเราไม่ต้องการที่จะไปแบบว่ามีความรักอะไรจากที่ไหนเคยได้ยินไหมคะแค่เราสัมผัสธรรมชาติแล้วมีความสุขอย่างเงี้ยเราก็จะได้รับพลังความสุขของธรรมชาติแบบสมบูรณ์มันจะทำให้เราสบายใจธรรมชาติก็จะทำให้เรารู้สึกดีรู้สึกแบบเคยตื่นมาตอนเช้าแล้วสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติไหมคะนั่นแหละค่ะมันจะทำให้เรารู้สึกดีรู้สึกกระซุ่มกระชวยรู้สึกมีพลังในตัวยิ่งได้กลิ่นหอมๆของดอกไม้แล้วยิ่งสุดยอดค่ะคนที่ขี้โลกขี้แลหน่อยนี่ก็ใช้ธรรมชาติรักษานะมันได้ผลจริงค่ะความสดชื่นเชียงไก่ขัดแดดมาแล้วแดดมาแล้วเนี่ยพร้อมบานหมดเลยค่ะเวลาที่เราปลูกดอกไม้ปลูกผักอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นการเจริญเติบโตของพืชผักเนี่ยมันก็จะรู้สึกดีค่ะโอ้ยแดดดูอีนังทากกินหมดเลยค่ะเอาสูงแค่ไหนก็กินหมดเลยโอ้เราได้อยู่กับบรรยากาศแบบนี้ขี้โรคขี้ราก็จะหายไปหมดค่ะเขาเรียกว่าใช้ธรรมชาติบำบัดเวลาทำงานเหนื่อยมาเหงื่อออกอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้โรคภัยไข้เจ็บมันดีขึ้นเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าธรรมชาติรักษาโรคได้จริงๆค่ะได้หลายอย่างค่ะธรรมชาติบำบัดธรรมชาติรักษาโรคตอนนี้ไม่ค่อยฝนตกสักเท่าไหร่ค่ะแดดอันนี้สมุนไพรค่ะรักษาพวกแบบหูไม่ค่อยดีอะไรนะคะน้ำหนองหูไหลอะค่ะเอาไปต้มกินได้ค่ะสักต้น 2-3 ต้นก็ได้ค่ะเอามาต้มไปเลยจำชื่อไม่ได้เหมือนกันค่ะว่ามันต้นอะไรแต่รู้ว่ามันรักษาได้คือการผจญภัยในป่าเนี่ยเราต้องรู้สมุนไพรนะคะสมัยธิดาแสวงบุญตามป่าตามเขาต่างๆเราจะต้องรู้หมดเลยนะว่าต้นอะไรรักษาอะไรได้ต้นเนี่ยค่ะต้นใต้ใบเนี่ยส่วนมากธิดาก็จะไม่ถอนทิ้งเนี่ยอย่างเงี้ยต้นใต้ใบมันจะมีต้นเล็กกับต้นใหญ่แต่ว่าใช้ได้หมดเลยจะรักษาอาการเป็นไข้ค่ะล้างพิษในตับถ้าอยู่ในป่าก็ไม่สบายก็ถอนกินได้เลยค่ะโอ้แค่นี้ก่อนนะคะโทรศัพท์เครื่องร้อนแล้วค่ะผักแมงลักงามปลูกข้างถนนใครอยากมากินก็เด็ดไปกินเลยค่ะปลูกข้างถนนค่ะสะดวกสบายไม่ต้องกลัวงูด้วยนี่ก็โอ้ยงามแล้วเนี่ยตัวไวเออผักข้างถนนอู้แมงลักแมงลักงามค่ะต้นแมงลักจะมีเยอะมากนะคะคือที่ดาเป็นคนปลูกใบแมงลักงามค่ะเนี่ยค่ะไปถึงอู้นเนี่ยค่ะใบแมงลักอยู่ติดถนนเลยใครอยากกินนะแค่มาเด็ดๆกิน
บอกหมดแหละเพื่อนบ้านแถวนี้ใครอยากกินก็กินนู่นไปแมงลักธิดานี่ต้นกฐินค่ะต้นกฐินจะเอากินกับแกงหน่อไม้ตะกี้เนี่ยอันนี้เป็นผักปลูกใหม่ยังทำไม่เสร็จสักทียังวุ่นวายอยู่กับงานกับการปลูกผักหน้าฝนไม่ค่อยจะเป็นสักเท่าไหร่ค่ะแมงมันกินเยอะหอยทงหอยทากสวัสดีค่ะ